ครับสำหรับ MG4X Power ก็จะใช้ขุมพลังแบบมอเตอร์คู่อย่างที่แจ้งไปนะครับผมโดยที่ขุมพลังรวมของมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่320กิโลวัตต์นะครับเป็นแรงม้าก็อยู่ที่429แรงม้านะครับแรงบิดมหาศาลถึง600นิวตันเมตรนะครับอัตราเร่ง0 100เนี่ยอยู่ที่ 3.8 วินาทีเลยทีเดียวนะครับท็อปสปีดโอ้โห200กิโลเมตรต่อชั่วโมงโหดมากนะครับจะเร็วไปไหนครับเนี่ยส่วนแบตเตอรี่นะครับถูกอัพให้ใหญ่ขึ้นมานะครับโดยที่ใช้แบตขนาด 61.7 กิโลวัตต์อาวนะครับผมก็ถ้าเป็นระยะทางเนี่ยก็จะวิ่งได้385กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับคิดเป็น NEDC คร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณ460กิโลเมตรก็เรียกได้ว่าแบตใหญ่ขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าวิ่งไกลกว่าเดิมอยู่ที่ประมาณ40กิโลนะครับนิดหน่อยนะครับผมไฟ DC นะครับก็รองรับการชาร์จสูงสุดถึง150กิโลวัตต์กันเลยทีเดียวนะครับผมเคลมไว้นะครับชาร์จจาก 10% ถึง 80% เนี่ยภายใน35นาทีนะครับผม